คืนนั้นสมรตัวสั่นอยู่หน้าถุงเงินยายผินยื่นจดหมายเก่าให้พร้อมเสียงสั่นคนที่ขายที่ดินมาช่วยเราคือลุงบุญมีสมรสุดลงร้องไห้หนูเกือบเอาเงินเขามาใช้หนี้ตัวเองหนูเลวเหลือเกินแม่แต่ก่อนจะถึงคืนแห่งน้ำตานั้นเรื่องทั้งหมดเริ่มต้นจากถุงผ้าเก่าๆใต้ต้นทุเรียน เช้าวันใหม่ที่ตลาดสดริมสวนผลไม้ภาคตะวันออกสมรตื่นก่อนไก่ขันทุกวันเธอขายผลไม้เลี้ยงแม่ชรามาค่อนชีวิตแต่นี่ก้อนโตจากปีที่ผลไม้ราคาตกยังตามหลอกหลอนเธอไม่เว้นวันมังคุดหวานหวานจ้าทุเรียนสวนลุงบุญมีแท้ๆจ้าส่วนของลุงบุญมีคือที่พึ่งของสมรมาตลอดลุงให้ผลไม้เธอไปขายก่อนค่อยเก็บเงินทีหลังไม่เคยทวงไม่เคยบ่น เอาไปเธอะสมรขายได้ค่อยเอามาให้ลุงไม่ต้องรีบลุงดีกับหนูเกินไปแล้วหนูไม่รู้จะตอบแทนยังไงบ่ายวันนั้นขณะเดินกลับจากท้ายสวนสมรสะดุดเข้ากับถุงผ้าเก่าๆใต้ต้นทุเรียนใหญ่ข้างในคือเงินมัดหนาและสร้อยทองเส้นโตมากพอจะล้างหนี้ของเธอได้ทั้งหมดเงินทั้งนั้นเลยของใครกันนะ คืนนั้นสมรนั่งนิ่งอยู่หน้าถุงเงินใจหนึ่งบอกให้เอาไปคืนอีกใจหนึ่งเห็นแต่หน้าเจ้าหนี้ที่จะมายึดแผงของเธอสิ้นเดือนนี้แค่เก็บไว้เงียบๆก็ไม่มีใครรู้สมรเอ่ยดึกแล้วยังไม่นอนอีกหรือลูกเช้าวันรุ่งขึ้นหนุ่มคนงานของลุงบุญมีวิ่งมาที่แผงข่าวที่เขานำมาทำให้มือของสมรเย็นเฉียบ ป้าสมรเงินลุงบุญมีหายทั้งถุงเงินก้อนสุดท้ายที่ลุงจะเอาไปไถ่สวนคืนจากนายทุนไถ่สวนหมายความว่ายังไงหนุ่มเย็นวันนั้นสมรแวะไปหาลุงบุญมีลุงไม่บ่นสักคำได้แต่นั่งนิ่งหนุ่มกระซิบบอกเธอว่าสวนของลุงติดจำนองมาหลายปีแล้วแต่ลุงไม่เคยเล่าให้ใครฟังไม่เป็นไรหรอกสมรของนอกกายเดี๋ยวลุงก็หาทางได้ ลุงจ๋าทำไมลุงไม่เคยบอกใครเลย คืนนั้นสมรกลับมานั่งเงียบยายผินเห็นผิดสังเกตจึงเปิดกล่องไม้เก่าใบหนึ่ง ในนั้นมีจดหมายที่พ่อของสมรเขียนไว้ก่อนจากไป ความจริงที่ซ่อนอยู่10 กว่าปีก็ปรากฏต่อหน้าเธอ ตอนพ่อแกล้มหมอนอยู่โรงหมอปีนั้น คนที่ขายที่ดินตัวเองมาช่วยเราคือลุงบุญมีเขาห้ามยายบอกใครตลอดชีวิต แล้วหนูเกือบเอาเงินเขามาใช้หนี้ตัวเองหนูเลวเหลือเกินแม่เช้ามืดวันนั้นสมรไม่ลังเลอีกต่อไปเธอห่อถุงเงินอย่างดีใจของเธอเบาขึ้นอย่างประหลาดทั้งที่หนี้ของตัวเองยังอยู่ครบทุกบาทพ่อจ๋าวันนี้ลูกจะไปตอบแทนบุญคุณแทนพ่อเองสมรคุกเข่าลงตรงหน้าลุงบุญมีเธอสารภาพทุกอย่างทั้งเรื่องที่เก็บเงินได้ทั้งใจที่เคยคิดจะเก็บไว้และความจริงในจดหมายที่เธอเพิ่งรู้หนูขอโทษที่ใจหนูเคยไขว้เขวลุงเสียสละให้ครอบครัวหนูมาทั้งชีวิตแต่หนูเกือบเอาของลุงไปที่ลุงทำไปลุงไม่เคยหวังอะไรคืนเลยลูกแค่แกเอาเงินมาคืนวันนี้ลุงก็ได้คืนมามากกว่าเงินแล้วลุงบุญมีไถ่สวนคืนได้ทันส่วนสมรตัดสินใจขายสร้อยทองเส้นเดียวที่แม่ให้ไว้เพื่อใช้หนี้ของตัวเองอย่างตรงไปตรงมามันคือบทเรียนราคาแพงแต่เธอไม่เสียดายเลยสมรมาช่วยลุงดูแลสวนนี้ด้วยกันไหมผลไม้จากสวนส่งตรงถึงแผงของแกไม่ต้องผ่านใครหนูจะดูแลสวนนี้เหมือนลุงดูแลครอบครัวหนูมาตลอดค่ะ 3 เดือนต่อมาแผงผลไม้เล็กๆป้ายใหม่เขียนว่าสวนบุญคุณหนี้ของสมรค่อยๆหมดไปด้วยน้ำพักน้ำแรงของเธอเองเงินทองหามาใหม่ได้แต่ใจที่ซื่อตรงและความกตัญญูคือทุนก้อนใหญ่ที่สุดของชีวิตเธอมังคุดสวนบุญคุณจ้าหวานด้วยน้ำใจของคนปลูกจ้าบุญคุณที่ใครทำไว้ให้เราโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนคือหนี้ที่เงินใช้คืนไม่ได้ มีเพียงใจที่ซื่อตรงและความกตัญญูเท่านั้นที่ตอบแทนได้ ฝากติดตามละครคุณธรรมตอนใหม่ทุกสัปดาห์ แล้วพบกันตอนต่อไปครับ